ครับสวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยันในคลิปนี้เป็นกระดาษ A4 นะครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของการพับผีเสื้อนะครับผีเสื้อกระดาษครับโอเคก็ติดตามชมกันนะครับจากกระดาษ A4 ครับ